ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเราจะมาลองซ่อมเจ้าตัวนี้กันนะครับกับเจ้าตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัตินะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยน่าจะมีกันนะฮะก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหุ่นยนต์ทำความสะอาดบ้านอัตโนมัติเนี่ยเขาก็จะมาในลักษณะแบบที่มันเป็นแท้งแบบนี้นะครับผมก็คือมีถังน้ำนะครับก็คือพูดง่ายๆเลยหุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะดูดทำความสะอาดนะครับผมก็คือเหมือนกับว่าดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นไปในตัวนะครับซึ่งเขาก็จะมากับสเตชันใหญ่ๆแบบนี้นะก็คือเขาจะมีถังน้ำดีกับถังน้ำเสียอะไรอยู่ในนี้แล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยที่อยู่ในนี้นะครับทีนี้มาดูอาการของตัวนี้กันบ้างว่าอาการเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็คือว่าอาการตัวนี้เนี่ยก็คือว่ามันไม่ยอมจ่ายน้ำครับก็คือมันไม่ยอมจ่ายน้ำดีเนี่ยลงมาให้กับเจ้าตัวสเตชันนะครับหรือว่าเจ้าตัวโรบอทนะครับผมก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยฟังก์ชันที่หุ่นยนต์เนี่ยมันใช้งานนะก็คือกลายเป็นว่าเหลือแค่ดูดฝุ่นอย่างเดียวนะครับไม่สามารถที่จะถูพื้นทำความสะอาดได้นะก็เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ไล่ระบบข้างหลังกันนะผมว่ายังไงอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการแกะครั้งแรกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาลองแกะกันครับต้องบอกว่าการแกะเจ้าตัว Station เนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันนะครับแต่ผมเข้าใจว่าระบบที่อยู่ข้างหลังเนี่ยน่าจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับผมซึ่งต้องขอบคุณอาบังท่านหนึ่งนะครับเขาถ่ายคลิปในการแกะเจ้าตัว Station นี้ไว้นะครับผมก็ไปทำตามเข้ามาโอเคเดี๋ยวเรามาแกะแล้วไล่ระบบกันดีกว่าไปครับโอเคครับตอนนี้ผมก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือเป็นข้างหลังด้านหลังของเจ้าตัวเครื่องนะครับผมทีนี้มาไล่กันก่อนก็คือตัวนี้เนี่ยถังน้ำดีจะอยู่ด้านนี้นะครับผมถังน้ำเสียจะอยู่ด้านนี้อาการก็คือตอนนี้เนี่ยถังน้ำดีเนี่ยมันไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องไล่ก็คือจะต้องไล่เจ้าตัวระบบของถังน้ำดีก่อนนะครับผมนี่ก็คือจะเห็นท่อตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับผมนี่ก็คือเป็นท่อระบบน้ำดีนะครับผมมันจะมาต่อกับเจ้าตัวปั๊มอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าเข้าใจว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันน่าจะเสียนะครับเพราะว่าระบบจ่ายน้ำของเขาเนี่ยไม่ทำงานนะครับผมส่วนระบบอื่นๆเนี่ยก็คือพอท่อน้ำดีมานะครับผมมันก็จะผ่านมาระบบล่างๆต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีตัวสวิตชิ่งนะครับผมนี่สวิตชิ่งอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมคอยจ่ายน้ำนะครับผมก็คือเจ้าตัวโรบอทเนี่ยปกติเนี่ยมันจะสามารถเก็บกักน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับผมเพื่อเอาไปใส่ในเจ้าตัวไม้ม็อบถูพื้นนะครับผมกับอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบน้ำเนี่ยจะไหลลงเจ้าตัวฐานข้างล่างนะครับเพื่อเอาไว้ทำความสะอาดนะครับผมมันก็เลยจะมีสวิตชิ่งตัวนี้เนี่ยคอยปรับตำแหน่งของน้ำอยู่นะครับผมว่าจะจ่ายซ้ายจ่ายขวานะครับผมและที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตัวนี้นะครับผมมีอะแดปเตอร์นะครับอยู่ก็คือระบบไฟทั้งหมดนะครับเข้ามาเนี่ยจะผ่านอะแดปเตอร์ตัวนี้แล้วก็แปลงเข้าเจ้าตัวบอร์ดตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวบอร์ดตัวนี้จะเป็นตัวคอนโทรลไฟทั้งหมดนะครับส่วนระบบอื่นนะครับก็เป็นพวกระบบดูดลมนะครับผมระบบท่ออะไรต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งถ้าอาการอื่นถ้าเจ้าตัวนี้อาการมันเป็นแบบอื่นนะครับผมโอกาสในการเสียจุดอื่นก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมลองลื้อมาแล้วก็คือเจ้าตัวเนี้ยอาการเนี่ยมันน่าจะเกิดจากเจ้าตัวปั๊มน้ำตัวนี้นะครับผมก็คือมีปล่อยน้ำดีนะครับผมแต่ว่าส่วนน้ำเสียเนี่ยเขาจะมีปั๊มแยกต่างหากนะครับก็คือมีปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มน้ำเสียนะครับผมเอาไว้ดูดน้ำเสียกลับเข้าไปที่ฝั่งขวาฝั่งด้านขวานะครับคร่าวๆนะครับผมอันนี้เนี่ยเราลองไล่แบบคร่าวๆดูนะครับผมก็ทำไปนะครับหรือไปปรึกษา AI ไปนะครับผมว่าโอเคมันน่าจะเป็นที่ตัวไหนนะครับผมก็คือได้ข้อสรุปมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนปั๊มกันนี่ก็คือเจ้าตัวปั๊มที่เราสั่งมาเปลี่ยนนะครับผมนี่หน้าตาประมาณนี้นี่หน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็เป็นเหมือนใกล้เคียงรุ่นเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับก็สำหรับเหตุผลนะครับผมที่คิดว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเสียก็คือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นปั๊มในการจ่ายน้ำนะครับผมให้กับเจ้าตัวฐานนะครับหรือว่าตัวโรบอทต่างๆนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยมันจะมีสปริงในการสำหรับจ่ายน้ำอยู่นะครับผมก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้ไอตัวสปริงตัวนี้เนี่ยมันไม่ทำงานนะครับก็เลยทำให้มันไม่สามารถที่จะจ่ายน้ำลงมาได้นะครับก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันดีกว่าครับไปสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเสมอนะผมในการเปลี่ยนเมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วผมใส่เข้าไปหมดแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเจ้าตัวหน้าคอนแทคนี่หน้าคอนแทคของเจ้าตัวนี้เนี่ยกับบอร์ดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมก็คือว่าคุณจะต้องเอาเจ้าตัวสายอันเดิมเนี่ยมาใช้งานนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครรื้อนะครับผมก็รื้อดีๆนะเผื่อเจ้าตัวสายคอนแทคเนี่ยหน้ามาเนี่ยพินมันไม่เหมือนกันนะครับผมก็อาจจะต้องเก็บของเก่าไว้ด้วยนะครับผมจะได้ใช้ทดแทนกันได้นะก็โอเคครับตอนนี้ผมก็
ทำการใส่กลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการเทสระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเจ้าตัวนี้สามารถที่จะจ่ายน้ำลงที่ฐานได้ปกตินะครับณตอนนี้แล้วก็ระบบอื่นเนี่ยในการดูดอะไรพวกนี้ก็ปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุก็น่ามาจากเจ้าตัวปั๊มตัวนี้นะครับอย่างที่บอกก็คือว่ามันมีแกนสปริงตัวนี้อยู่นะครับคือใช้งานไปนานๆเนี่ยเจ้าตัวแกนสปริงหรือว่าระบบอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันอาจจะมีการล้าหรือว่าการเสียก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือเจ้าตัวผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรจำชื่อไม่ได้จริงๆตอนที่เซิร์ชเนี่ยก็คือเซิร์ชจากลาเบลที่หน้ารุ่นนะครับผมก็คือว่าเซิร์ชเอานะครับผมแล้วตอนนี้จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวพยายามขึ้นเอาไว้ให้นะครับก็สนนราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ200 บาทนะครับผมเท่านั้นเองนะก็ตอนนี้เนี่ยเราแกะมาได้แล้วครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดครั้งหน้าเนี่ยมีอาการอื่นเสียอีกนะครับเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็ทำการซ่อมด้วยตนเองได้นะครับผมโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ